สวัสดีครับผมนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับผมก็วันที่วันนี้วันที่12นะครับวันที่12นะครับผมแล้วก็เป็นวัน12 ตุลานะครับผมพรุ่งนี้ก็วันที่13ก็วันที่13ก็มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมสำหรับคนไทยทั้งประเทศเป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศเสียใจนะครับพรุ่งนี้นะครับผมแต่ว่าพูดถึงวันนี้ก่อนนะครับวันที่12นะครับเป็นวันที่2ในการนัดสืบพยานของลุงกับป้านะครับผมหลังจากที่เราฟังการนัดสืบพยานแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้ก็เป็นของนัดสืบพยานฝ่ายโจทย์นะครับผมเนาะที่เราฟังท่านทนายพูดก็เนาะก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับเนาะก็วันนี้ก็วันที่2ของการนัดสืบพยานนะครับผมที่ศาลมุกดาหารนะครับตอนนี้เราก็มาถึงศาลมุกดาหารแล้วนะครับช่วงเช้านะครับผมก็มาให้กำลังใจกันต่อไปนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวอีกสักพักไปล้างนะครับตอนนี้ถึงศาลมุกดาหารแล้วก็มากันเพียบแล้วเด้อมากันเยอะแยะเลยครับผมเนาะเราก็อย่างว่าแล้วครับผมปิดถนนครับปิดถนนครับโน่อ่ะถือไปไหนแป๊บนึงไปใส่กันมาจะส่วนพิจิโกไปใส่มาส่วนเพิ่นไปเสียผู้เสียคนบ่ถึงไหมพิจิโกพิชิตพาไปเสียผู้เสียคนเลยใช่ไหมไปครับเมื่อกี้ตอนเช้าไปเช็คเตียงอยู่มีคราบมีหลักฐานด้วยเฮ้ยมีคราบยังเพิ่นว่าไปเช็คเตียงนะมีคราบยังต้องพูดมันขี้เกียจเจ้าไผมาเผลอบ่ได้เจ้านี่หาผู้สาวมานอนกกตลอดจริงเหรอจริงเพิ่นว่าเพิ่นซีพุ่นน่ะฝากไว้เสียรถไปล้างจะรถไปล้างเหรอมาหอดแล้วบ่ถามว่าเจ้าของรถเขาคนขึ้นเอาว้ายรถเฮาเด้อค่ะพอดีจะเอารถไปล้างนะครับผมฝากของไว้กับช่างพงเดี๋ยวเราก็ถ่ายคลิป อีกสักคลิป2 คลิปนะครับผมก็ตอนนี้ก็มาถึงศาลก็ต้องขนของโอ้เมื่อยอยู่ดิขนของขึ้นรถช่างพงนะครับผมฝากที่ช่างพงไว้ก่อนนะครับผมเนาะฝากของฝากยังเพลงกับเพื่อนก่อนวันนี้คนมาติดต่อหน่วยงานราชการเยอะแยะเลยวะรถตำรวจก็เยอะแยะนะครับวันนี้คนมาที่นี่เยอะเนาะที่จอดก่อนเหรอครับหรือว่าจะเอารถไปล้างเลยไปล้างเลยก็ได้มั้งยังโอเคเดี๋ยวรถไปล้างเลยนะครับผมเดี๋ยวพอดีจะได้ไม่ต้องนั่นออกไปกินเดี๋ยวรถไปจอดทิ้งไว้ที่ร้านเรียกว่าอะไรนะร้านอาชีพนะครับผมเนาะวันนี้มีอะไรทำไมก็ฝากไว้ก่อนฝากรถไว้ก่อนชุดทหารตำรวจมีมาขายเยอะแยะเดินไปร้านที่เราเสิร์ชหาเมื่อกี้ก็ได้นะครับผมเริ่ม
แก้วเซรามิกพ่นกันสนิมมาตรฐานเยอรมันอาจปิดวันนี้มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังแก้วกินรี เลี้ยวขวา เดี๋ยวขวา อีก 150 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่แก้วกินรี เดี๋ยวเราก็จะไปอ่าล่าง เลี้ยวซ้ายเข้าสู่แก้วกินรี เลี้ยวซ้าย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 อาจปิดวันนี้เหรอทำไมมันถึงอาจปิดวันนี้ อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2029 คือปกติร้านพวกนี้ร้านอบโอโซนมันจะอยู่แถวเซ็นทรัลเดี๋ยวเราไปดูที่เซ็นทรัลกันเนาะเราไปดูที่เซ็นทรัลกันก่อนนะครับว่า มีร้านอาชีพแล้วก็อบโอโซนไหมนะครับเนาะโอเคครับผมเมื่อกี้ก็มาที่ศาลเนาะก็พูดถึงไหนแล้วเนาะเมื่อกี้ขนของลง ก็เดี๋ยวเอารถไปไว้ที่ร้านล้างอัดฉีดนะครับผมเดี๋ยวเราก็นะครับมาอยู่หน้าศาลมาอยู่กับเพื่อนๆมาให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ ผมก็ณตอนนี้ลุงกับป้าน่าจะเดินทางมาถึงหน้าศาลแล้วแหละครับผมเนาะส่วนเราก็โตเตๆแถวนี้กันก่อนก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็น่าจะเดินทางไป หลังจากจบวันนี้ก็จะเดินทางไปที่ขอนแก่นนะครับผมเนาะเดินทางไปขอนแก่นก็ไปนอนที่ขอนแก่นก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเดินทางพรุ่งนี้ก็เริ่มเดินทางไปหาน้องต้นอ้อนะครับผมเดี๋ยวกะว่าจะไปหาอะไรไปดูสินค้าไปดูของไว้มาขายนะครับผมเนาะไปดูของไว้มาขายนะครับผมเอามาให้น้องต้นอ้อนั่นแหละขายช่วงปิดเทอมแล้วก็ให้น้องต้นอ้อนั่นแหละขายช่วงปิดเทอมจะได้พอเป็นค่าขนมของนางนะครับพอละ10-20 บาทกำไรนะครับก็ช่วงน้องอ้อปิดเทอมเนาะให้นางได้หาตังค์ของนางเองนะครับนางจะได้ภูมิใจพ่อจะให้หมดเลยโอเคครับผมเดี๋ยวจะหาร้านค่าแค่กันนะอันสิได้เฝ้าไปจอดรถเฝ้าไปทำธุระเฝ้าอยู่เฝ้ากินหิวโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ